วัสดีค่ะหลิงหลิงควองค่ะรับบทเป็นตะวันค่ะเป็นบอดี้การ์ดนะคะรักความถูกต้องก็เป็นคนที่มีวินัยจริงๆเป็นคนที่เรียนเก่งแล้วตะวันก็จะมีความนิ่งมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ค่ะห้ามใครเข้าไปรบกวนเด็ดขาดสวัสดีค่ะออมกรณพัฒน์นะคะรับบทเป็นไอร่าค่ะมีพรสวรรค์ในตัวเองมีความตั้งใจสูงดื้อแล้วก็มีความเอาแต่ใจพอสมควรแต่เขามักจะเป็นสีสันให้คนอื่นเสมอค่ะพี่อ้อยฉันหิวข้าวจะแย่อยู่แล้วมันอยากดูอะไรเล่าไปกินข้าวหนูเข้ามาตรงไหนจุดอยู่ข้างบนได้เดี๋ยวอยู่ข้างบนว่าตัดช้าไป3 นาทีปึ้งเปลี่ยนเป็นมีความหวังเลยมีความหวังแล้วก็บอกว่าความเครียดมาอันดับหนึ่งก่อนเลยว่าเราจะทำอะไรกับน้องดีเพราะว่าจริงๆน้องเล่นกันไปในใจซ่อนรักมันเราเอาความเป็นตัวตนเขาออกมาเราดึงความเป็นตัวเขาออกมามากๆจนเรารู้สึกแบบว่าถ้าจะทำเรื่อง2อ่ะเราจะเล่นในมุมไหนของเขาดีใจที่ได้เล่นกับพี่ลิงอีกเพราะว่าเราสนิทกันมากอยู่แล้วการปรับจูนเข้ากันมันเลยเป็นอะไรที่ไม่ยากเส้นทางวันนี้เป็นไปด้วยดอกไม้นี่เส้นทางวันนี้ส่งน้องไอร่าเล่นกันรู้สึกดีใจรู้สึกว่าได้เล่นด้วยกันคือมันมีความคุ้นเคยของเราทั้งคู่แล้วก็มันจะมีความแบบเขาเรียกว่า partnership ที่ไม่ต้องปรับจูนใหม่อ่ะซึ่งมันมีอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอุ่นใจไประดับหนึ่งพอพี่รับโจทย์มาพี่ดูงานมีดแอนด์กรีดของน้องตลอดพี่เห็นพี่หลิงมีความเป็นคนดูแลเป็นพี่ที่ดูแลน้องออมเหมือนความเป็นเด็กน้อยที่เดินตามพี่หรือว่าเรามองว่าพี่หลิงมันเป็นบอดี้การ์ดแล้วดูแลปกป้องน้องออมแล้วบอดี้การ์ดคนนี้แอบรักและชอบในตัวคนที่ตัวเองดูแลในตัว VIP และที่สำคัญกว่านั้นคือพี่รู้สึกว่าเวลาพี่หลิงดุหรือเวลาเขาแววตาเขาเอาเรื่องหรืออะไรก็ช่างอ่ะเขามีความแบบเอาเรื่องมากๆคือบางครั้งบางช็อตพี่ยังรู้สึกแบบมีความเกรงใจแอคชั่นพี่ไหนอาจจะไม่เห็นเรามาบนแฟนมีตปะฟังนะเขาเป็นคนที่มีสติที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าแต่ส่วนมากอะพี่เป็นอย่างนั้นนะคือมีสติใจเย็นคอยสังเกตคอยเฝ้าระวังภัยเขาเป็นคนที่มีสมาธิที่สุดเท่าที่ยอมเคยเห็นมาแล้วก็เวลาเกิดเรื่องคือพอคนเยอะๆเนี่ยเวลาบางครั้งคนเบียดเนี่ยพี่เดินนำหน้าออมปะตอนที่คนเยอะๆอะแล้วเป็นคนเอื้อมมือมาข้างหลังให้แบบจับมือไปกันไปกลัวน้องหายเอ็นดูไหมอยากให้เห็นสิ่งที่น้องออมทำแล้วพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมากแล้วมันมีเสน่ห์มากคือการเต้นเราเห็นน้องปกติอยู่ในกองมันก็จะเต้นเดินซึ่งมันดูมีความสุขมากพี่รู้สึกแบบเฮ้ยถ้างั้นเอาสิ่งที่เขามีความสุขอะมานั่นคืออาชีพเขาเป็นนักร้องสาวเป็นนักร้องสาวที่เบอร์ต้นของประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยงั้นเราเอาโจทย์เนี้ยบริการที่ดูแลนักร้องสาวสุดยอดเต้นได้สวยงามพลิ้วเป็นความหวังของหมู่บ้านน้องออมเป็นคนที่แบบเหมือนมีพรสวรรค์ในการเต้นอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเหมาะนะแล้วในไพลอตเขาก็ทำออกมาได้ดีด้วยดีค่ะเต้นเก่งมากแต่อยากเห็นน้องเต้นแบบมีน้ำแบบขึ้นมาแต่พิวเหรอใช่แล้วหลิงก็เป็นคนที่ ดูไอร่าถ้าว่างก็ดูค่ะรู้สึกว่า professional มากตอนนั้นกางเกงหนักมากแล้วก็รองเท้าหนักแล้วก็หนาวมากเพราะว่าตอนถ่ายมันอยู่ในห้องแอร์มันหนาวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจค่อนข้างหนักเพราะเนื่องจากตัวพี่หลิงเนี่ยเราต้องหาใหม่เลยหาแนวความคิดทุกอย่างที่เป็นบอดี้การ์ดคือหาใหม่ซึ่งแน่นอนมันจะต่างความคิดทุกอย่างจะต่างกับฟลดาอยู่แล้วระหว่างตัวของพี่หลิงนะคะ
ซึ่งถามว่ายากไหมพูดเลยว่ายากคือด้วยคาแรคเตอร์ด้วยทุกอย่างที่นิ่งยิ้มพูดน้อยแต่เวลาพูดก็ชัดเจนมองทุกอย่างช่างสังเกตคือพี่หลิงต้องเปลี่ยนคาแรคเตอร์เปลี่ยนบุคลิกทุกอย่างแม้แต่การเดินการนั่งทุกอย่างเพราะเนื่องจากเขาคือระบบของบริการดระบบของทหารระบบของตำรวจระบบของคนที่เกิดอะไรขึ้นแล้วมันต้องรับผิดชอบอีกหนึ่งชีวิตให้ได้อะคุณบิวก็เลยตีว่าคนหนึ่งคือเส้นตรงอีกคนหนึ่งคือที่เป็นตัว S เป็นโค้งเป็นทุกอย่างค่ะส่วนน้องออมเนี่ยเราหากันหนักมากและท้าทายมากเพราะว่าเราทำยังไงให้น้องออมอยู่ในคาแรคเตอร์ไอล่าไม่เป็นเอิญไม่เป็นออกเป็นไอล่าซึ่งสิ่งเดียวที่ต้องบอกก่อนว่าของน้องสองคนอะค่ะน้องสองคนเวลาเล่นอะไรสักอย่างน้องสองคนใช้ใจนะใช้ใจในการเข้าคาแรคเตอร์ในการเป็นตัวนั้นและน้องพูดง่ายๆว่าน้องกินไอล่าเข้าไปแล้วน้องถึงจะเอาออกมาว่าลักษณะไอล่าจะเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างนี้ซึ่งถามพี่แค่รู้สึกว่ามีหลายครั้งที่พี่ดูไอล่าที่เป็นน้องออมเล่นพี่แอบหมั่นไส้ในมอนิเตอร์รู้สึกทำไมหมั่นไส้ไอประโยคนี้จังเลยวะว่ะเพราะว่าจริงๆคือเขามีความเป็นมีจริตมีความเป็นพราวมีความเป็นฉันคือเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งฉันคือนักร้องฉันคือมี performance ที่เป็นนักเต้นอะค่ะเราเลยรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคในวันเวิร์กช็อปเราเจอตัวนี้ของน้องออมเรารู้สึกเราสบายใจละแววตาที่เล่นหรือถ้าสังเกตดูให้ดีจะรู้สึกว่าแววตาน้องเป็นอีกแววตาในการที่จะเล่นหรือเข้าหาพี่ตะวันแล้วอีกอันนึงที่พี่ชื่นชมคือเมื่อเขาสองคนเล่นเป็นวัยเด็กพี่รู้สึกเลยว่าแบบเขาใส่ชุดนักเรียนได้ไม่เคอะเขินและเขาเล่นแล้วมันดูเป็นธรรมชาติมันดูแบบคนสองคนที่มันสนิทกันจริงๆที่มันย้อนถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยที่เราใช้ชีวิตเป็นเด็กมัธยมเราก็คงเป็นแบบเนี้ยเซียวเฮี้ยวปีต้องหาความสุขที่เจอไม่สนุกหรอกน่าจะคือพอเขาบอกว่าเราอาจจะแบ่งคนเป็นสองประเภทคือเส้นตรงกับเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยอันเส้นโค้งของเราก็จะซับซ้อนเลยนะแต่เส้นตรงมันมีความเป็นอยู่แต่เดี๋ยวอ้อมเก็ตความเป็นเส้นโค้งอย่างต่างกับอ้อมยังไงต่างแล้วเส้นตรงต่างยังไงนะไม่เคยคิดถึงตัวเองว่าเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเส้นโค้งมันมีความอ่อนไหวกว่ามีความหวานก่อนเปิดกล้องเรามีเวลาเวิร์กช็อปซึ่งตอนนั้นเราก็คุยกันว่าเราทั้งสองคนมีความกังวลเรื่องคาแรคเตอร์ที่อยากให้มันแตกต่างออกไปจากคาแรคเตอร์เดิมที่น้องเอิญกับพระดาใช่ไหมคะครูบิวก็เลยให้เราทำเอ็กซ์ไซส์ถ้าการใช้ร่างกายหรือว่าอะไรใดๆเส้นมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างหลิงก็จะใช้ความเส้นตรงของน้องออมมีความเส้นโค้งใช่ก็จะใช้ชีวิตแบบเส้นตรงสมมตินั่งก็คือนั่งตัวตรงคือบางคนก็อาจจะแบบสมมติแบบนี่ฉันนั่งอยู่ท่านี้เลยดาราก็อาจจะมีความแบบโค้งอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือใดๆก็คือแบบเหมือนตั้งใจออกแบบให้ตัวละครมันมีความตรงอย่างบางอาชีพอย่างทหารหรือว่าบริการอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องจัดร่างกายระเบียบร่างกายเยอะค่ะของหลิงก็จะพยายามใช้ชีวิตเส้นตรงการเดินของบริการก็แตกต่างจากคนทั่วไปเพราะว่าเขาต้องแบบเขาจะมีปืนมีวอลไว้ตรงนี้ตลอดการที่เราต้องปกป้องคนรอบข้างมือเราต้องไวสมมติแบบเหตุการณ์มาใช่ปะเราก็จะสามารถจับแหละมันก็จะมีท่าเดินหรือว่าท่ายืนหรือว่าอะไรใดๆที่เราต้องจำไว้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆตอนแรกตอนที่เวิร์กช็อปกับตอนที่ออกมามันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยนะตอนที่เวิร์กช็อปเราอาจจะยังอ่านบทได้ไม่เต็มรูปแบบเพราะด้วยความที่มันก็มียังมีแก้อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยด้วยค่ะพอตอนนั้นที่เราเวิร์กช็อปเราวางไว้ว่าเราคุยกับครูบิวไว้ว่าเราจะเป็นเด็กผู้หญิงที่อ่อนหวานขี้อ้อนพออ่านบทไปอ่านบทมาจากการพูดของน้องไอล่ามันกลายเป็นว่าเราเจออะไรใหม่ๆก็คือมันเหมือนมันจะมีความเอาแต่ใจความแบบร้ายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือที่หนูรู้สึกนะคะก็ทุกคนลองดูว่ารู้สึกไหมแต่ว่า
หนูรู้สึกว่ามันจะไม่อ้อนเขาขนาดนั้นนะแต่โดยรวมแล้วอ่ะน้องไอล่าเขายังมีความเป็นเส้นโค้งยังมีความเซนซิทีฟยังมีความแบบอ่อนไหวไปตามสถานการณ์คือรู้สึกว่าใช่เลยน้องไอล่าเขาคือเด็กหญิงเส้นโค้งเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกการกระทำของเขาจะแบบขอโทษนะแบบมันจะมีความแบบอย่างงี้ตลอดเวลามีความเป็นเฟมินีนมากขึ้นใช่ค่ะ เขาโปรเฟชชั่นนัลกันนอนแนวใช่ เอาอะไรดีอ่ะเฮ้ยโทรศัพท์เข้าเจ๊ฮัลโหลอะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวโทรหาบอสเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมโอเคได้คุยกับใคร ฮัลโหล แล้วก็จะไปมาเลเซีย มาเลยเนี่ยอะไรอะมาไงอะ หรือจะไปสิงคโปร์ อ๋อสิงคโปร์ขาแปรเหรอสิงคโปร์ อะไรนะสวัสดีค่ะเคทมาริลินค่ะรับบทเป็นข้าวตูค่ะคาแรคเตอร์ของข้าวตูเป็นคนที่สวยมากค่ะใช่สวยเหมือนนางฟ้าเพราะว่าชีเป็นแอร์โฮสเตสค่ะชีเป็นนางฟ้าอยู่บนนั้นนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับแล้วก็จะเป็นคนที่มีความสดใสร่าเริงพูดโดยที่บางทีเราอาจจะยังไม่ได้คิดพูดเร็วทำเร็วอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าใดๆก็คือข้าวตูเป็นคนที่พลังบวกเยอะรักเพื่อน โอ๊ยพักก่อนโอ๊ยเชนกลับมาทำเป็น เพื่อนไอล่าต้องเจอกันมาตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักกันมากแล้วก็อยู่กันมาจนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเพื่อนคนนี้มันจะเป็นเพื่อนที่รู้ใจสนุกเฮฮาแต่เวลาที่เขามาพูดจริงจังหรือพูดอะไรที่เป็นลักษณะของการที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเขาสามารถพูดได้เลย แล้วก็ดูเหมือนจะสอนตัวไอล่าได้ด้วยซ้ำเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นตัวเข้าตัวเราต้องได้นักแสดงที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพและเข้าใจตัวละครตัวนี้มากๆเข้าตัวมันคือเคสมันคือคนที่เล่นแล้วไม่ห่วงสวยสนุกเฮฮาแล้วบทจะเศร้าอ่ะเขาดึงดราม่าได้แบบดีเลยจริงใจรักแล้วก็ปรารถนาดีให้กับคำว่าเพื่อนจริงๆต้องบอกว่าเข้าตูคือคำว่าเพื่อนแท้ ข้าวตูจะเป็นเพื่อนที่จะดูแลเพื่อนแน่ๆดูแลแบบถ้าเธอมีปัญหาอะไรขอแค่เธอบอกฉันแล้วฉันในฐานะเพื่อนคนหนึ่งฉันจะดูแลเธอทุกอย่างที่ฉันทำได้เป็นเพื่อนที่คือถ้าแกอกหักอ่ะแกมาร้องไห้ฉันฟังได้เลยฉันจะไม่มีทางไล่แกแบบว่าโอ๊ยรำคาญออกไปไม่มีเป็นเพื่อนที่จะอบอุ้มเพื่อนไว้จะไม่มีทางหักหลังอะไรกันแน่นอน ถ้ามีอะไรสงสัยอ่ะถามฉันได้ทุกอย่างนะฉันรู้ทุกเรื่องแล้วก็รู้จักทุกคนแล้วทุกคนแล้วห้องเรียนเราอยู่ชั้น2ตรงข้างบันไดฝั่งนู้นน่ะแต่ว่าโรงเรียนเรากว้างนะแต่เธอไม่ต้องกลัวหรอกเลยเพราะว่าฉันจะดูแลเองไม่ต้องห่วงโคตรชิลส่วนเรื่องเรียนอ่ะเธอก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าฉันอ่ะเก่ง4ทุกวิชา ดีใจมากได้ทำงานกับเคสเป็นคนที่แบบเหมือนเข้ากันด้วยได้จริงเยอะจริงๆแล้วก็แบบเราได้แชร์ประสบการณ์ในชีวิตกันหลายเรื่องมากด้วยความที่พาร์ทเด็กเราอยู่ด้วยกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ที่น่ารักเหมือนตัวการ์ตูนจริงๆนะคะเคสอยากให้ลองดู acting ของเคสมากเป็น acting ที่น่ารักมากเปิดมาแล้วก็ซีกันได้เลยเรามีความสามารถอยู่แล้วสองคน มาดูเลยว้ยน่ารักจังเว้ยเด็กว่าไอ้น้องออมน่ารักจังเว้ยใครพูดอ่ะน้องออมมันน่ารักจังเว้ยไม่มี แฮปปี้มากแล้วยิ่งพอในเรื่องอ่ะเราต้องรับบทเป็นเพื่อนรักกันง่ายเลยทีนี้แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากมายขนาดนั้นเลย คือจะบอกว่าเคสกับออมอ่ะไม่ได้สนิทกันมาก่อนก็คือเวลาเหมือนมีงานบอลช่องหรือว่าเวลามีไหว้ครูที่ช่องก็จะพบปะกันบ้างเป็นครั้งคราวค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันขนาดนั้นแล้วจู่ๆวันนั้นเคสก็เดินเข้าห้องเวิร์กช็อปมาแล้วออมก็แบบฮัลโหลแล้วเคสก็แบบฮัลโหลแล้วก็กลายเป็นว่าหลังจากนั้นก็เหมือนก็สนิทกันเลยนึกออกปะก็คือแบบเฮ้ยนี่คือเพื่อนที่ฉันตามหามานานแล้วเวลาแบบยิ่งถ่ายอย่างเงี้ยการสื่อสารมันจะเริ่มแบบพูดน้อยลงแหละแต่มันจะแบบอย่างเงี้ยแค่มองก็จะรู้แล้วเวลาเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าไม่ได้อยากกวนคนอื่นเยอะก็แบบเค
เคสเป็นฟิลนั้นเป็นฟิลนั้น ถ้าจะจัดการนะก็ต้องไม่มีหลักฐาน อะไรนะครับบอส ไม่ได้ยินเลยค่ะ คือพอเราได้ตัวละครที่เป็นตอนนี้เราได้ตะวันเราได้ไอล่าแล้วเราก็ได้ตัวเข้าตูใช่ไหมคะทีนี้เราต้องมองเพื่อนหรือแก๊งบอดี้การ์ดที่เป็นลูกน้องของตะวันเป็นลูกน้องของบอสแต่แก๊งลูกน้องที่มีความเนี้ยบมีความเฮี้ยบเป็นบอดี้การ์ดแต่ถึงเวลาที่มันสนุกได้เลยมันกลายเป็นตัวนี้พี่จะบอกว่าตัวนี้คือสีสันของเรื่องจริงๆเป็นความสนุกของเรื่องเป็นพาร์ทคอมเมดี้ของเรื่องแต่เวลาที่เขาต้องแอคชั่นหรือจริงจังหรือโหมดที่ต้องบู๊หรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะบริการเนี่ยมันต้องแบบเฉียบขาดรวดเร็วแล้วแข็งแรงเขาโปรเฟชชั่นอลกันนอนแนวใช่ เอาอะไรดีอ่ะเฮ้ยโทรศัพท์เข้าเจ๊อะไรนะ อ๋อ เดี๋ยวโทรหาบอสเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมโอเคได้คุยกับใคร ฮัลโหล เอายังฮะตื่นอันนี้เอาเลยยัง เขาอัดไป3 ชั่วโมงแล้ว ครับผมสมิธภาสวิทย์รับบทไต้ฝุ่นครับ อะไรอ่ะ ไปต่อสิ เรียงตามอายุไงหนูเด็กสุดมองเลย พูดความจริงครับ สวัสดีค่ะเนเน่ทันชนกวิทยาสารสิริค่ะรับบทเป็นนาค่ะ สวัสดีค่ะ เมนิสาชนรับบทชัญญาค่ะ แต่หลิงเรียกย่าเลยเรียกย่าแล้วกันชัญญา อยู่บ้านชื่อสัญญาแม่แต่อยู่มากรุงเทพชื่อชัญญาใช่อยู่บ้าน ก็เหมือนกันปะ ชัญญาอยู่ที่อีสานนี่ชื่อชัญญา ชัญญา แม่มากรุงเทพเลยชัญญาโอเคครับขออีกทีบริการคัสเกตเองทีมป๊อกแป๊กของผมสู้ครับ แก๊งบริการปอกแบกก็คือทุกคนเป็นปอกแบกอะคือก่อนอ่านบทอะต้องรู้สึกคือพออ่านแล้วรู้สึกว่าแก๊งมันจะมีความเท่เนาะก็คือแต่ละคนมันก็จะเก่งแต่ละด้านเพราะว่าคือมันเป็นแก๊งที่แบบว่าเราฟอร์มมาด้วยตัวเองแล้วเห็นความสามารถของแต่ละด้านแล้วแต่ละคนก็คืออยู่กับเรามานานแล้วเป็นคนที่เราไว้ใจแล้วก็ไว้ใจมากจริงๆคนแรกพี่เมย์ก่อนเลยพี่เมย์เนี่ยหลิงเคยร่วมงานกันแบบแล้วทีเนี้ยพออ่านบทหลิงรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครตัวเนี้ยมันมีความเป็นเจ๊แล้วก็แบบมีความแบบจริงจังอยู่นะแต่พอเจอพี่เมย์คนแรกที่พาเล่นเลยอะตลกมากชอบเล่นมุกกับสมิธอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเจอสมิธเข้าไปนะโหตลกแล้วเน่ก็ตามอยู่แล้วอะมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งแก๊งอะมันปอกแปกมากจะคุ้มกันก็คุ้มกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยแบบแต่มันเป็นเคมีที่ปอกแปกอะน่ารักดีมันเป็นเคมีที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในบทแต่มันเป็นเคมีที่เราพอมันมารวมกันอะมันเป็นเคมีที่เมจิกเป็นเมจิกโมเมนต์เป็นความสนุกของแต่ละคนนะคะที่รักทางฝั่งนี้จ้ะ นี่ใช่คุณโมป่ะ อ๋อ ใช่ค่ะจบเลย เน่ฮัลโหลเน่อยู่ป่ะเนี่ยเน่อะไรนะเน่คุยหน่อยเน่ฮัลโหลสมิธฝากบอกเธอด้วยนะจ๊ะโอ้ยเลยไปมาเลเซียอะไรมาไงอ่ะไม่รู้ว่าเราจะเลยจะไปสิงคโปร์ อ๋อสิงคโปร์ขาแปรเหรอสิงคโปร์เป็นบอดี้การ์ดเป็นพี่ใหญ่สุดในกลุ่มเป็นมือขวาของบอสเป็นคนที่แบบเก่งมากแบบโคตรเก่งก็โอเคก็ถูกเก่งเขาเป็น ไม่แบบว่า ใช่เป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งอ่ะใช่เป็นคนที่แบบว่าที่จะคอยแบบว่าคุมแบบตบน้องๆให้แบบเข้าที่เข้าทางอะไรประมาณนี้แต่ผมรู้สึกว่าในบทชัญญาเขาจะต้องสตรองใช่ไหมแต่พอพี่เมย์เข้ามาเล่นบทชัญญาก็จะแบบฉีกเลยมีความฉีกนิดนึงอ่ะมันก็ค่อนข้างไม่ได้ไกลจากตัวเท่าไหร่ไม่รู้สึกว่าในเรื่องอ่ะเหมือนพวกเราแบบ
เอาความเป็นตัวของเราแบบใส่ลงไปด้วยอะเพื่อให้มันแบบดูมีชีวิตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นบริการดเหมือนที่พี่เมย์พูดค่ะ คือถ้าเวลาทำงานเนี่ยเรา3คนก็คือจะเป็นสายจริงจังอยู่แล้ว แต่ถ้านอกเวลางานก็ จริงจังจองแก่น ตามนั้นเลย รี ค่ะ แลกซ์รีแลกซ์ ใช่ ก็จะมีความรีแลกซ์และผ่อนคลายกันมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องราวอะค่ะในบทอะเนาะ3คนก็อยู่ด้วยกันซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเห็นพาร์ททำงานสักเท่าไหร่ ก็เลยจะแบบ อะไรนะ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นพาร์ทการแสดงที่เป็นแบบในส่วนของการทำงาน เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะดูแบบขี้เล่นไปบ้าง แต่จริง ๆ เวลาทำงานเราจริงจังนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีพาร์ทในการทำงาน ทีเด็ดเลย อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบของฝรั่ง อะไรอ่ะคะ เขาเรียกว่าน้ำปลาร้าปรุงรส ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ภาษาอังกฤษคือ ปลาคือ fish ล้าเหนื่อย try it fish try it no no water fish fit fry fit fish เนี่ย try ป it ไง ลา เออ ล้าเนี่ย เหนื่อยไง try it ล้าไม่มา ล้าไม่มา โอ้โอเค โอเค เล่นแบบนี้เล่นคนเดียวไปเลย คือถ้าเป็นคาแรคเตอร์บริการดผมรู้สึกว่าไต้ฝุ่นมันจะเป็นแบบเหมือนตัวแทงให้ตลอด เหมือนตัวลุยตัวแบบลุยหน้างานตัวเปิดใช่แบบ ใช่ คอยเปิดหน้ารับตลอด เพราะว่าด้วยความที่เราดูแล VP ถ้าแบบยิ่ง VP ที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยทีมพี่ชัญญากับนาเนี่ยก็ต้องคอยดูแลอยู่แล้ว ซึ่งคนที่เป็นทับหน้าเนี่ยก็ต้องเป็นไต้ฝุ่นเพราะว่าด้วยความที่ไต้ฝุ่นก็พื้นเพหลังเขาเป็นหน่วยซิลมาก่อน ก็คือเป็นทำงานด้านแบบด้านทหารด้านการรบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้รับหน้าที่ให้มาลุยให้มาแบบคอยปัดกวาดทับหน้า คือเป็นทับหน้าแล้วเขาเป็นทับหลังอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะได้รับการบู๊เยอะที่สุดผมว่าถ้าสำหรับผมกับบอสเนี่ยน่าจะเป็นมือขวาเช่นกันมือขวาเขามีแล้ว เดี๋ยวให้คุณดูตัดสินดีกว่า มือขวาอยู่นี่ ยังเบาอีกเหรอร่างหักคนเองแล้วเนี่ย หมายถึงศอกใช่ไหมใช่ศอกเบาเบาหมดเลยศอกก็เบา แค่นี้สิกับ แล้วก็ทำยังไงนะจะคุกป้าใช่ก็แล้วเนี่ยเราจะทีแหละอย่าก้มมากอย่าก้มมากยกอันนี้ตายคืน ขึ้นมาอีกเหรอ ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่าโน้มตัวไปข้างหน้าเยอะ เวิร์กช็อตหนักมากค่ะ เพราะว่าในตอนแรกเริ่มต้นเราพาน้องมาแบบเจอกับพุ่งกับแอคชั่นของเราเนาะเราต้องสอนเบสิกน้องใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเตะยังไงต่อยยังไงหยิบปืนจับปืน หรือแม้แต่เราต้องพาน้องไปเวิร์กที่รณยุทธ์กับตำรวจจริงๆกับเจ้าหน้าที่จริงๆว่าเขาจะต้องจับปืนยังไงวิธียังไงเพราะว่าพอน้องต้องเป็นบริการดอะค่ะพี่แค่รู้สึกว่าน้องต้องจับปืนได้ถูกต้องท่าเดินท่าทุกอย่างน้องต้องถูกต้องไม่อยากให้น้องจับปืนแล้วแบบมันคืออะไรแต่สิ่งที่น่ารักของพี่หลิงคือพี่หลิงเป็นคนขี้เกรงใจและเป็นห่วงคนรอบข้างเยอะมากอาทิเช่นจะต้องซ้อมคิวบูกับพี่สตันหลิงไม่เตะหลิงไม่ฟาดได้ไหมมันเจ็บโอ้พี่เจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพี่สั่งแอคชั่นปุ๊บโอ้เต็มแรงเตะเต็มเท้าไม่ยั้งแอคชั่นเบาไปยังเบาอีกเหรอร่างหักคนเองแล้วเนี่ย หมายถึงศอกใช่ไหมใช่ศอกเบาเบาหมดเลยศอกก็เบาเปลี่ยนอาจจะด้วยที่ว่าเราเราออกกำลังกายอยู่แล้ว มันก็มีพื้นฐานที่สามารถนำไปใช้ในการแอคชั่นหรือว่าแบบการยกปืนยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้สมาธิยกขึ้นมองศูนย์ย่อตัวลงไปเดินไปเดินต้นเท้าปลายเท้า
เท้าต่อไปช้าๆเท้าสั้นๆมองสูงไปด้วยแน่นะมองเป้าหมายว่าเลยแค่นี้จบครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่เองตรงนั้นมันก็ช่วยนะ แต่ก็รู้สึกว่าชอบยิบมัน ชอบยิบมันแต่ว่าได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ แต่ก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เรียนแอคชั่นกับพี่เขาหลิงก็รู้สึกแอนจอยนะเพราะหลิงอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบใช้แรงอ่ะคือทุกครั้งที่หลิงต้องต่อสู้กับแอคชั่นแมนอ่ะหลิงก็จะรู้สึกว่าหลิงกลัวเขาเจ็บอ่ะแล้วหลิงก็ไม่อยากพลาดให้เขาเจ็บด้วย ก็เลยตีกับตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะเรื่องนี้แต่ก็ฟาดจนล้มหักเพราะว่าเขาบอกเอาเลยเอาทีเดียวให้ทีเดียวมันเจ็บไปเลย พี่เขาดูไม่กลัวเจ็บกันเลยอ่ะแบบเขาบอกตีมาเลยพี่หนิงก็กลัวเขาเจ็บเนาะก็กลัวเขาเจ็บมาก สงสารอ่ะแต่ว่าเพื่อที่จะเทคเดียวผ่านก็อยากแบบคือกัดฟันสู้อ่ะแต่หลิงรู้สึกว่ามันมีความท้าทายนะเพราะว่าเราได้เล่นอะไรใหม่ๆหมายถึงว่าเพิ่มสกิลให้กับตัวละครก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วอีกอย่างหนึ่งหลิงเป็นคนที่ไม่เคยเล่นแอคชั่นและเรื่องนี้เป็นแอคชั่นเรื่องแรกของหลิงเต้นรำละมาลองดูแอคชั่นการนี้ก็มาอย่างนี้การมีศัตรูเข้ามาระดมยิงอย่างแรกอะเวิร์กช็อปความเป็นบอดี้การ์ดก่อนเลยจำได้แม้กระทั่งท่าเดินบอดี้การ์ดอะมันต้องมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะคือเราต้องโปรเทคคนสำคัญสักคนนึงอะคือแบบสายตาท่าทางทุกอย่างแบบต้องไวต้องเห็นจริงคือแบบคือมองตรงอย่างเงี้ยแต่ต้องเห็นแบบข้างๆด้วยนะนึกออกปะเพราะมันต้องไวอะเราต้องดูแล VIP อะเราต้องดูแลคนอื่นอะแบบมือก็ต้องเก็บให้แบบพร้อมหยิบอาวุธใช่พร้อมที่จะแบบไปพร้อมที่จะทำทุกอย่างเวลาเดินก็คือแบบแขนอาจจะแกว่งมากไม่ได้ตามแรงโน้มถ่วงเพราะว่าด้วยข้างในเสื้อค่ะเราก็จะมีพกอาวุธหรืออะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นการเดินการอะไรก็ต้องเซฟทั้งหมดเลยใช่นี่คือความบริการแต่ความเข้าขากันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาไหมใช้เวลานะจนตอนนี้ก็ยังเข้ากันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรกระบวนทัพหรือว่าอะไรจัดรูปแบบรูปขบวนรูปขบวนให้มันถูกต้องเพราะมันจะมีแบบสมมติยืน5 คนก็แบบนึง4 คนก็แบบนึงอะไรใช่ก็เราก็ได้เรียนรู้การเดินแบบบริการแบบนั้นด้วยวันพุทธบัตรผมทีโฟลูด5 6 and 7 1 back and 1 2 and 3 and boom 5 6 and boom boom ปักจริงๆนะเห็นออมเต้นเยอะในติ๊กต็อกแต่แบบพอเรามาเต้นแบบคงจริงๆมันยากนะลายมันจะต้องใหญ่อะไรเงี้ยเต้นแค่นี้ติ๊กต็อกโชคดีที่หลิงไม่ได้เป็นซุปตาแต่ฉันนี่ถ้าหลิงฉันได้เป็นซุปตานะสิถูกแล้วเขาเลือกถูกมากแล้วเธอเป็นซุปตาอยู่แล้วแต่ก็เป็นซุปตาค่ะแต่เธอปลอมตัวเป็นบอดี้การ์ดการเต้นนั้นทุกคนเห็นออมเต้นออนไลน์ก็จริงแต่ถ้าทุกคนสังเกตอะออมเต้นเล่นๆหมดเลยนะจริงออมนี่ขนาดเต้นเล่นๆนี่ขนาดเต้นเล่นๆพี่จริงจังเป็นอาทิตย์หนึ่งกว่าจะขึ้นเวทียังเครียดอยู่เลยด้วยความที่น้องออมนะคะเป็นคนที่เต้นเก่งต้องพูดว่าไอล่าเต้นเก่ง น้องออมเต้นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเราเต้นเล่นๆได้แต่ว่าถ้าให้จริงจังให้เป็นท่าที่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยพี่หลิงออกกำลังกายแต่หนูไม่ค่อยได้ออกอะไรอย่างเงี้ยความแข็งแรงมันก็จะมีอยู่ต่ำหน่อยนะคะก็คุณครูก็คือมีการเวิร์กช็อปก็คือหาท่าที่แบบมันมีความพริ้วมีความอะไรให้เหมาะกับสรีระร่างกายเราเหมาะกับแรงเราอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเราเต้นท่ามา1 เซต
ถือว่ายากเพราะว่าเวลาจำเราก็น้อยค่ะแต่โชคดีที่มีแบบพี่ๆเพื่อนๆช่วยอยู่ตลอดก็เลยมองว่าโอเคเราทำออกมาได้ดีละทำเต็มที่ละอะไรอย่างนี้ค่ะหลิงก็ช่วยนะ พี่หลิงช่วย ไม่ได้ช่วยเต้นช่วยกำลังใจ นี่ก็ต้อง เอาใคร 私はしたในละครนี้ก็จริงจังฉากมันมีเยอะเขาอาจจะเอาไปตัดแค่ไหนเยอะแค่ไหนไม่รู้แต่ว่าแค่นั้นนะมันก็รู้สึกว่ามันท้าทายสำหรับเราแล้วอะต่อให้มันอาจจะแบบดูง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับเราว่ามันยากนิดนึงเวลาซ้อมสำหรับทุกอย่างมันน้อยไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงการเต้นของออมอะมันก็เลยรู้สึกท้าทายตรงนั้นแหละคือจุดที่พีคจริงๆตอนที่เล่นละครตอนเล่นแอคชั่นหลิงก็น้อยแต่หลิงใช้วิธีอะไรรู้ไหมเอาท่าไว้ก่อนให้เท่ไว้ก่อนแล้วก็ซ้อมในสมองเป็นคนที่ไม่มีเวลาซ้อมแต่ถ้ามีเวลาว่างสมมติแบบเดินลู่วิ่งหรือว่าอะไรใดๆเขาเป็นคนสมาธิดีมากเป็นคนที่แบบว่าจะใช้แบบเหมือน imagine ใช้ภาพในการซ้อมว่า1 2 3โอเคเล่นมันก็โอเคเรามองภาพใช่เรามองภาพเราถนัดภาพมากกว่ามันก็แบบออมรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ทำแบบนั้นได้แบบแล้วออมก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนทำแบบนั้นตลอดด้วยเราไม่มีเวลาแบบฟิสิกอลี่ทำแต่เราทำในหัวถ้าเป็นออมคงลืมไปหมดแล้วพี่ยุ่งค่ะหนูสามารถปิดประตูนั้นได้ไหมคะได้ตามที่น้องต้องการมานั่งดูคนรักกันคนรักกันพอเห็นแบบใส่ก็เราเป็นคนสวยว่าแฟนเขาก็เอียงใส่กันนะ